ว้าวปลานี้เขาเรียกว่าปลาเผากี่นะคะเพื่อนๆได้มาแล้ว1ตัวนะคะตัวเบลอเลยนี่ว้าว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 จัดไปนะคะเพื่อนๆจะได้ปลาไหมเนาะนะคะอันนี้ก็ต้องมาเสี่ยงดวงเอาไงเอาว่าบอกแล้วฉันมาเสี่ยงดวงนะคะวันนี้อากาศดีนะคะวันนี้เป็นวันหยุดนะคะวันหยุดนักขัตฤกษ์ของประเทศฟินแลนด์ค่ะสาวอ้อก็เลยถือโอกาสนะคะวันดีวันแจ่มใสฟ้าใสฟ้าเปิดใจเปิดนะคะวันนี้ก็เลยชวนเพื่อนๆนะคะไปตกปลาด้วยกันนะคะจะได้ไหมนั่นน่ะสิต้องตามดูนะคะอย่าลืมนะคะถ้าชอบคลิปนี้อยู่เป็นเพื่อนกับสาวอ้อก่อนนะคะดูจนจบคลิปนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดกระดิ่งนะคะกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของสาวอ้อ Channel ฟินแลนด์ค่ะไปกันเลยนะคะตกปลาวันนี้ค่ะจะได้ปลาไหม ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะของวันนี้นะคะรอบๆบ้านอีกหลังหนึ่งนะคะก็จะประมาณนี้นะคะอากาศดีฟ้าแจ่มฟ้าเปิดนะคะก็ชวนเพื่อนๆมาตกปลากันนะคะเดี๋ยวเราจะไปทางนู้นนะคะนู่นเลยนู่นลิบแถวนู้นเลยนะคะทางนู้นก็จะมีเรืออยู่2เรือพายนะคะอยู่2ลำนะคะเราก็จะไปตกปลากันนะคะพายเรือบึดจำบึดไปตกปลาค่ะเรือพร้อมคนก็พร้อมบรรยากาศก็พร้อมนะคะปลาพร้อมไหมอันนี้ต้องถามปลาดูนะคะเดี๋ยวเราลงเรือแล้วก็ไปถามปลากันเลยนะคะเพื่อนๆ
ที่กำลังจะขึ้นคานก็ขอให้ลงมาจากคานเถอะค่ะนะคะ ส่วนคนที่อยู่บนคานเหมือนสาวอ้อนี้เดี๋ยวคิดว่าใกล้วันนี้คงจะลงคานแน่นอนเลยนะคะ มีความสุขนะคะเพื่อนๆวันนี้มาตกปลาแล้วได้เจอนกเป็ดหงส์เป็นครอบครัวนะคะน่ารักมากเลยนะคะ อยู่ใกล้กันกับสาวอ้อนี่เองนะคะ เราจะไม่ส่งเสียงดังนะคะเป็นที่รบกวนหรือทำให้เขาตกใจนะคะโอ้ดูสิน่ารักมากเลยเพื่อนๆเอาแล้วนะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะปลาเผากี่ตัวนี้นะคะเราก็ได้มาแล้วนะคะ ตัวใหญ่1ตัวนะคะเพื่อนๆวันนี้เห็นทีสาวอ้อคงจะจบคลิปตกปลานะคะปลาเห่ากี่ตัวนี้นะคะไว้เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของสาวอ้อ Channel Finland ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่เพื่อนๆติดตามรับชมนะคะกับการตกปลาของสาวอ้อในวันหยุดพักผ่อนนะคะเพื่อนๆเอานะคะสำหรับวันนี้ก็พอไว้เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆก็ได้ปลาเล็กปลาน้อยนะคะประมาณสัก 5-6 ตัวนี่แหละค่ะแล้วก็ตัวใหญ่1ตัวนะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของสาวอ้อ Channel Finland ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะที่เพื่อนๆติดตามชมแล้วก็มาตกปลากับสาวอ้อในวันหยุดพักผ่อนนะคะขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย